พวกคุณน่าจะรู้จักกับ Guinness World Record องค์กรที่มักจะตามไปบันทึกสิ่งต่างๆที่เป็นที่สุดของโลกไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมากที่สุดเตี้ยที่สุดสูงที่สุดไปจนถึงสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากที่จะมีอะไรที่เป็นที่สุดของโลกกันสักอย่างเช่นผัดไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือส้มตำจานใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สุดของโลกกันครับกับเหตุการณ์นี้ครับ Balloon Fest 86broken the Guinness Book of World Records and released over 1,500,000 balloons. แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับมาฟังเรื่องนี้กันก่อนครับคือทางช่องของเราเนี่ยมีเป้าหมายครับและเราก็อยากจะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จเช่นกันมันไม่ใช่การสร้างสถิติโลกอะไรหรอกครับคือพวกเราแค่อยากได้แสนซับนะครับของพี่กำลังขึ้นเลยอยากจะขอร้องให้ทุกคนรบกวนช่วยกดซับให้พวกเราพาให้พวกเราไปถึงตรงนั้นกันหน่อยครับแค่นี้เองครับง่ายๆ Balloon Fest 86เนี่ยเป็นเรื่องราวการปล่อยลูกโป่งจำนวนมากที่สุดในโลกที่เมืองคีฟแลนด์ในปี 1986 ครับเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นที่วันหนึ่งระหว่างที่คุณจอร์จเฟรเซอร์ประธานเจ้าหน้าที่การตลาดขององค์กร United Way กำลังบินไปประชุมที่ลอสแองเจลิสคือการอยู่บนเครื่องบินเนี่ยมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับคุณจอร์จเขาก็เลยหยิบนิตยสารไลฟ์ขึ้นมาอ่านไปจนถึงหน้ากลางเขาก็ขนลุกเลยครับไม่ได้ปวดขี้นะครับแต่ว่าเขาเห็นภาพการปล่อยลูกโป่งจำนวน1 ล้านลูกในงานเฉลิมฉลอง 30 ปีของดิสนีย์แลนด์ครับแล้วที่ยิ่งใหญ่ไปมากกว่านั้นก็คือมันกลายเป็นสถิติโลกครับทันทีที่เขาเห็นภาพนั้นเนี่ยเขาก็ได้ผุดไอเดียขึ้นมาทันทีครับว่าชาวคีฟแลนด์เนี่ยจะต้องทำลายสถิตินี้ให้ได้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเมืองนี้เนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าหากทุกคนร่วมมือร่วมใจกันโอ้โหฮึกเหิมชิบหายเลยครับและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องการระดมทุนให้กับองค์กร United Way ด้วยเช่นกันครับหลังจากนั้นเขาก็เริ่มตามหาตัวต้นเรื่องที่เป็นคนปล่อยลูกโป่งที่ดิสนีย์แลนด์ครับจนไปเจอคุณเทรฟไฮนิงผู้ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการจัดงานปล่อยลูกโป่งที่ดิสนีย์แลนด์คุณจอร์จเนี่ยก็เลยเกลี้ยกล่อมให้คุณเทรฟเนี่ยมาร่วมกันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งและไม่ใช่แค่การทำลายสถิติเท่านั้นนะครับเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะทำมากกว่าที่ดิสนีย์แลนด์เป็น2 เท่าใช่ครับพวกเขาตั้งใจจะปล่อยลูกโป่ง2 ล้านลูกครับ 4, 3, 2, 1 Here we go lift off เมื่อคุณจอร์จได้ไฟเขียวจากบอร์ดบริหารทั้งคู่ก็ตระเวนไปดูตามสถานที่ต่างๆของเมืองเพื่อหาจุดที่เหมาะสมที่จะเป็นจุดรวบรวมและจุดปล่อยลูกโป่งเมื่อได้สถานที่แล้วพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับปัญหาใหญ่ครับนั่นก็คือวิธีการที่จะกักเก็บลูกโป่งเอาไว้ก่อนที่จะปล่อยพร้อมกันเนื่องจากจำนวนลูกโป่งขนาดนั้นเนี่ยจะเท่ากับประมาณ 25,000 ปอนด์หรือราวๆรถจำนวน6 คันครับส่วนถ้าจะใช้วิธีการเดียวกับดิสนีย์แลนด์เนี่ยก็คงจะยากมากเพราะว่าจำนวนลูกโป่งที่เพิ่มเป็น2 เท่านั่นเองครับหลังจากการระดมไอเดียกับทีมสุดท้ายจึงได้ข้อสรุปว่าพวกเขาจะใช้ตะข่ายขนาดใหญ่เพื่อที่จะกักเก็บลูกโป่งเอาไว้และถ้าคุณคิดว่ามันคือตะข่ายธรรมดาแล้วก็มันไม่ใช่ครับเพราะว่ามันคือตะข่ายที่เอาไว้คลุมเสบียงหรือสิ่งของต่างๆในกระสวยอวกาศครับเพราะอย่างที่ผมเพิ่งบอกไปนะครับว่าการจะรับน้ำหนักได้มากขนาดนั้นเนี่ยตะข่ายต้องมีความแข็งแรงแล้วก็เหนียวมากๆนั่นเองครับทางทีมก็เลยติดต่อไปยังบริษัทที่ผลิตตะข่ายให้ NASA พร้อมกับเอารูปสเก็ตของโครงสร้างความกว้าง200 ฟุตไปให้กับบริษัทนั้นรับจบไปครับมาจนถึงตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามสำคัญข้อหนึ่งครับนั่นก็คือประชาชนเมืองคลีฟแลนด์จะซื้อไอเดียนี้หรือเปล่าเพราะสุดท้ายถ้าทุกอย่างเนี่ยเตรียมการพร้อมหมดแล้วแต่ประชาชนชาวคลีฟแลนด์เขาไม่เอาด้วยเนี่ยมันก็จบใช่ไหมครับไม่รู้จะทำไปทำไมช่วงปี 60 ถึง 70 เนี่ยเมืองคลีฟแลนด์เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แย่มากๆครับจากปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงงานต่างๆทยอยปิดตัวทำให้การว่างงานสูงขึ้นหรืออย่างปัญหาภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ที่ก็เกิดในช่วงนั้นประชาชนค่อยๆทยอยออกจากเมืองไปจนคนในเมืองเหลือน้อยมากๆเรียกว่ากำลังใจของคนในเมืองเนี่ยแทบจะติดลบเลยครับทำให้การที่มีอีเวนต์แบบนี้มาปลุกใจคนทั้งเมืองก็ดูจะเป็นจังหวะที่ดีนั่นเองครับ Not bad. Not bad but not good. Yeah. ปัจจัยเกือบจะครบแล้วครับเหลืออีกไม่กี่อย่างสิ่งต่อมาที่ทีมผู้จัดการต้องติดต่อก็คือภาครัฐนั่นเองครับทางทีมได้ไปติดต่อกับทางสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติเนื่องจากบริเวณใกล้กับจุดปล่อยลูกโป่งเนี่ยมันดันมีสนามบินอยู่นั่นเองครับคือสนามบินเบลร์กเรกฟอนต์ครับแต่มันก็ไม่ได้อันตรายมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นสนามบินพลเรือนเท่านั้นครับทางสำนักงานเนี่ยก็เลยประกาศให้ช่วงเวลาที่ปล่อยลูกโป่งเ
เป็นเขตห้ามบินไปเลยเรียกว่าให้ความร่วมมือกับอีเวนต์นี้ครับอีกภาคส่วนคือแผนกอาคารในเมืองที่ทางทีมก็ต้องไปติดต่อเพื่อรับรองโครงสร้างสำหรับการยึดตะข่ายซึ่งสุดท้ายก็อนุมัติครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสถานที่พร้อมเหตุผลในการจัดงานพร้อมปัจจัยสุดท้ายครับลูกโป่งครับตั้ง2 ล้านลูกทำยังไงล่ะครับทางทีมเขาก็เลยไปรวบรวมเด็กๆวัยรุ่นมาเป่าลูกโป่งกันครับทีมงานเนี่ยต้องการคนมาเป่าลูกโป่งจำนวน 2,500 คนครับแต่การจะทำอะไรที่เป็นระดับโลกเนี่ยมันต้องยากอยู่แล้วครับเนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณแล้วก็ทรัพยากรต่างๆทั้งคนที่สุดท้ายหามาได้แค่ 1,800 คนหรือโครงสร้างและพื้นที่ที่ทำให้ทีมงานต้องลดจาก2 ล้านลูกเหลือเพียงแค่ 1.5 ล้านลูกเท่านั้นครับอีเวนต์นี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงมากๆนะครับมีผู้สนับสนุนหลักเป็นโคคาโคล่าแล้วก็โกดัก Xerox IBM Kmart พร้อมกับเจ้าอื่นๆอีกประมาณ50บริษัทแถม Taco Bell เนี่ยยังวางแผนที่จะทำเบอริโต้ที่ยาวที่สุดในโลกอีกครับโอ้โหเอาเข้าไปครับคืนวันที่ 26 กันยายน 1986 วันก่อนปล่อยลูกโป่ง1 วันสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดมันก็มาถึงครับมันคือปัญหาที่มนุษย์เองไม่สามารถควบคุมได้นั่นก็คือพายุเข้าครับลมแรงประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดเข้าเมืองคลีฟแลนด์ทำให้ตาข่ายเกิดความเสียหายซึ่งทีมงานก็ต้องเสียเวลาทั้งคืนในการซ่อมแซมตาข่ายจนถึงเวลาตี 3ของวันที่ 27 กันยายนนักเรียนจำนวน 1,800 คนก็มาถึงและคุณเทรฟก็ได้ทำการเป่าลูกโป่งลูกแรกถือเป็นสัญญาณของการเริ่มอีเวนต์นักเรียนและชาวเมืองต่างก็ช่วยกันเป่าลูกโป่งอย่างจริงจังขึ้นไปบนตะข่ายที่เตรียมไว้แม้ว่าจะมีลูกโป่งบางลูกที่หลุดลอยออกไปเนื่องจากความเสียหายของตะข่ายแต่ทีมงานก็สามารถขึ้นไปซ่อมได้ทำให้ทั้งหมดเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับชาวเมืองทุกคนมีความสุขและก็สนุกที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้แม้แต่นายกเทศมนตรีเองก็ยังมาพูดในงานว่าอีเวนต์เนี้ยมันสุดยอดมากๆครับแต่แล้ว1ชั่วโมงก่อนการปล่อยลูกโป่งกรมอุตุก็ได้แจ้งทีมงานว่ากำลังจะมีพายุลูกเล็กจากแคนาดากำลังจะพัดผ่านมาที่ใจกลางเมืองคลีฟแลนด์ที่ทุกคนกำลังเป่าลูกโป่งอยู่ทำให้ทีมงานต้องตัดสินใจปล่อยลูกโป่งก่อนเวลาผมรู้ครับว่าคุณเนี่ยกำลังคิดว่ามันจะต้องเกิดหายนะอะไรสักอย่างผมขอโทษครับเพราะว่าท่ามกลางชาวเมืองนับพันการปล่อยลูกโป่งเป็นไปได้ด้วยดีครับ It is awesome, ladies and gentlemen, to actually be down and see the multi-colors that are going up in the air at this moment. ในที่สุดสิ่งที่เตรียมการกันมานานผ่านปัญหามากมายก็สำเร็จครับ Guinness World Record ได้บันทึกเหตุการณ์นี้แล้วก็รับรองว่าเป็นการปล่อยลูกโป่งที่มากที่สุดในโลกครับก็ถือเป็นการประสบความสำเร็จของชาวเมืองคลีฟแลนด์และ United Way นะครับทีนี้เราเล่ากันมาตั้งนานผู้ชื่อองค์กรเขาก็หลายที United Way คืออะไรUnited Way หรือว่าปัจจุบันเนี่ยชื่อว่า United Way of Greater Cleveland เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มีภารกิจหลักในการระดมทรัพยากรเพื่อปรับปรุงชีวิตและชุมชนในพื้นที่คลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอโดยมุ่งเน้นการลดความยากจนและส่งเสริมความเท่าเทียมทางสังคมจัดตั้งโดยหอการค้าเมืองคลีฟแลนด์นั่นเองครับจริงๆคลิปมันก็ควรจะจบแล้วนะครับแต่ที่ผมบอกว่ามันไม่มีหายนะอะไรมันก็ไม่ได้ถูกต้องทีเดียวหรอกครับมาครับสิ่งที่ทุกท่านรอคอยมันอยู่หลังจากนี้ครับภัยพิบัติระดับหมอลำหายนะระดับคอสมิกมันเริ่มต้นที่สภาพอากาศอีกแล้วครับแม้ว่าหลังจากที่ปล่อยลูกโป่งไปแล้วประมาณ30นาทีจะมีฝนปล่อยๆลงมานิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นฟ้าก็กลับมาสดใสอีกครั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คืออากาศมันเย็นลงครับทำให้ลูกโป่งฮีเลียมที่ผู้จัดงานคิดว่ามันจะลอยขึ้นไปบนฟ้ามันขับตกลงมาทั้งหมดประมาณ 1.5 ล้านลูกนั่นแหละครับลูกโป่งกระจายเต็มไปทั่วเมืองสนามบินทะเลสาบอีลี่ที่อยู่ใกล้ๆและบริเวณโดยรอบการจราจรติดขัดเนี่ยเนื่องจากคนจำนวนมากต้องการเดินทางมาดูการปล่อยลูกโป่งในครั้งนี้สนามบินต้องปิดรันเวย์ชั่วคราวในการเคลียร์ลูกโป่งออกสัตว์ในฟาร์มหลายตัวได้รับผลกระทบจากเศษลูกโป่งครับที่ทะเลสาบอีลี่เศษลูกโป่งก่อให้เกิดมลภาวะทางน้ำและก็ขัดขวางการค้นหานักตกปลา2คนที่ถูกรายงานว่าสูญหายในทะเลสาบคืนก่อนที่จะมีการปล่อยลูกโป่งครับมีการฟ้องร้องUnited Wayจากญาติของผู้เสียชีวิต
แต่สุดท้ายศาลก็ยกฟ้องไปเนื่องจากไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการปล่อยลูกโป่งเนี่ยทำให้นักตกปลาทั้ง2คนเสียชีวิตครับและแม้ว่าจะไม่มีรายงานการร้องเรียนที่เกี่ยวกับเศษลูกโป่งแต่ลูกโป่งที่ใช้ในงานนั้นทำมาจากยางแล้วก็ลาเท็กซ์คุณภาพสูงนะครับมันก็ใช้เวลาประมาณ6 เดือนจนถึง1 ปีในการย่อยสลายอยู่ดีครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับ United Way ที่ใช้งบประมาณถึง $500,000 ไปกับการจัดงานในครั้งนี้แทนที่จะนำเงินไปใช้ในจุดประสงค์ขององค์กรจริงๆครับแม้ว่าบอลลูนเฟสเนี่ยจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในภายหลังแต่ผู้จัดงานก็ยังคงภาคภูมิใจในความสำเร็จของงานที่ว่างานนี้เนี่ยได้นำผู้คนจากทั่วคลีฟแลนด์มารวมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันนั่นเองครับแม้ว่าภายหลังผู้จัดงานเนี่ยจะออกมาบอกว่าเราไม่มีทางที่จะจัดกิจกรรมปล่อยลูกโป่งอีกแน่นอนก็น่าจะเข็ดแหละครับผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้นะครับได้ถูกนำมาเป็นกรณีศึกษาสำหรับการจัดกิจกรรมสาธารณะโดยเน้นความสำคัญของการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยอย่างรอบคอบครับ United Way of Cleveland ต้องเผชิญกับปัญหาทางด้านการเงินและความเชื่อมั่นจากสาธารณชนที่ลดลงหลายๆรัฐในอเมริกามีข้อจำกัดหรือว่าแบนการปล่อยลูกโป่งในลักษณะนี้นอกจากนี้เนี่ยกินเนสนะครับยังประกาศไม่รับรองการจัดกิจกรรมการปล่อยลูกโป่งจำนวนมากแบบนี้อีกต่อไปครับก็ทำให้กิจกรรมนี้นะครับครองสถิติโลกในการปล่อยลูกโป่งจำนวนมากที่สุดไปแบบถาวรที่จำนวน 1,429,643 ลูกครับจริงๆถ้าจะพูดถึงการพยายามทำลายสถิติโลกที่สุดท้ายกลายเป็นหายนะมันก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับเช่นการกระโดดร่มหมู่222คนที่รัฐแอริโซนาในปี 2014 นักกระโดดร่มชาวเยอรมันไดอาน่าปาริสเสียชีวิตระหว่างการพยายามสร้างสถิติโลกด้วยการกระโดดร่มหมู่222คนเนื่องจากร่มชูชีพหลักเปิดใกล้พื้นเกินไปทำให้ร่มสำรองไม่สามารถเปิดได้ทันเวลาแม้เธอจะมีประสบการณ์การกระโดดร่มมามากกว่า 1,500 ครั้งก็ตามครับหรือการพยายามทำลายสถิติโลกการดำน้ำลึกหลายครั้งได้นำไปสู่การเสียชีวิตของนักดำน้ำมืออาชีพหลายคนเช่นเช็คเอ็กซ์ลีย์เสียชีวิตในปี 1994 ขณะพยายามดำน้ำลึก 879 ฟุตในซาคาตอนประเทศเม็กซิโกเดฟ ชอลเสียชีวิตในปี 2005 ขณะพยายามดำน้ำลึกถึง 886 ฟุตเพื่อกู้ร่างนักดำน้ำที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้อย่างประเทศไทยของเราเองเนี่ยแม้จะไม่มีการพยายามทำลายสถิติโลกด้วยความเสี่ยงสูงแต่จากการจัดกิจกรรมบางอย่างที่มีคนเข้าร่วมจำนวนมากก็สามารถก่อปัญหาเป็นวงกว้างได้ครับเช่นการปล่อยโคมลอยในเทศกาลยี่เปงที่เชียงใหม่ที่โคมเนี่ยมักจะไปตกบนเสาไฟฟ้าทำให้ไฟดับเป็นวงกว้างหรือโคมเนี่ยไปตกตามบ้านเรือนหรือในป่าทำให้เกิดไฟไหม้หรือโคมลอยเนี่ยไปขัดขวางเครื่องบินทำให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินกันไปหรืออย่างที่ผมกล่าวไปครับการทำผัดไทยจานใหญ่ที่สุดในโลกการทำส้มตำหรือก๋วยเตี๋ยวจานใหญ่ที่สุดในโลกก็อาจจะก่อปัญหาเรื่องฟู้ดเวสต์กันไปเพราะเอาจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ที่ทำเนี่ยมันก็มีอยู่คำถามเดียวครับก็คือทำไปทำไมครับเพราะสิ่งที่เราได้จากการทำอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้แค่ภาพลักษณ์เฉยๆว่าเราได้ทำสิ่งที่เป็นที่สุดของโลกไปแล้วแค่นี้จริงๆครับประเด็นที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่สุดของโลกเหล่านี้มักจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยมีไว้เพื่อ PR เท่านั้นพูดง่ายๆก็คือทำไปแล้วปัญหามันก็ยังอยู่ครับแถมมันยังจะเพิ่มปัญหาใหม่ขึ้นมาด้วยครับสำหรับพวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไรหรือเคยมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่สุดของโลกก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับหรือถ้าอยากให้คลิปนี้เนี่ยมียอดไลค์ยอดคอมเมนต์เยอะที่สุดของช่องก็รบกวนทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่องหน้าผมจะพาไปสำรวจเรื่องไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ